ส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการไม่เคารพเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งนโยบายในการหาเสียงนะครับทุกพรรคนะครับตอนช่วงหาเสียงเลือกตั้งก็มีข้อเสนอแบบเดียวกันว่าจะเร่งเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ครับเจตนารมณ์เราเนี่ยเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้ครับเจตนารมณ์เราเนี่ยเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จตามที่รัฐมนตรีสุทินได้พูดไปผมอยากจะบอกว่าประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญหรือว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นี้เป็นเกมการเมืองของสองฝ่ายครับทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมองเรื่องนี้หรือว่าทำเรื่องนี้ให้เป็นเกมการเมืองแข่งขันกันระหว่างฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมันอาจจะมีบางพรรคบางฝ่ายที่ไม่อยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆแต่ทำเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นเพื่อที่จะให้สุดท้ายแล้วเดินไปสู่การเรียกร้องให้ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนดังที่เขาประกาศไว้แต่ถ้ามองว่ายุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนนั้นสภาผิดตรงไหนแต่ถ้าที่เราฟังการอภิปรายมา2วันนะครับวันที่13วันที่14เราก็เห็นอยู่ว่าบางพรรคพยายามที่จะให้ดำเนินการมาถึงเรื่องเรียกร้องให้ยุบสภาเพราะก่อนหน้านั้นก็พยายามเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลงมาจัดการหรือว่าเรียกร้องภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีซึ่งผมก็มองว่ามันไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีมันเป็นเรื่องของสภาครับเมื่อสภาไม่สามารถไปล็อบบี้ไปบล็อกโหวตกันได้ครับหรือว่าไม่สามารถไปโน้มน้าวเอาเสียงเกินกึ่งหนึ่งมาเข้าประชุมได้หมายความว่าเสียงสวสีน้ำเงินนั่นแหละครับมันก็เดินต่อไปไม่ได้อยู่ดีซึ่งไม่น่าจะเป็นความผิดหรือว่านายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องด้วยเพราะนายกรัฐมนตรีนี่ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือเป็นประมุขฝ่ายบริหารไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่มันเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติใช่ไหมครับอันนี้ตามความเข้าใจผมนะครับท่านใดที่เห็นแย้งจากผมก็ว่ามาครับแต่ก็มีบางพรรคการเมืองพยายามเรียกร้องหรือว่าพยายามดึงนายกรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องในประเด็นนี้จนถึงขั้นมาเรียกร้องให้มีการยุบสภาทั้งที่สภาไม่มีความผิดอะไรทำนองนี้นะครับผมว่าประเด็นนี้มันมีความหลากหลายอยู่แล้วมันก็มีแทคนิคทางการเมืองมันมีเกมการเมืองที่ซ่อนอยู่ถ้าเรามองหรือว่าพิจารณากันให้ลึกๆเราก็จะเห็นว่ามันมีบางพรรคที่เอาประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าการร่างรัฐธรรมนูญใหม่นี้มาเป็นประเด็นเพื่อให้ประเทศเดินไปสู่จุดนั้นเหมือนกับในอดีตที่มันมีการพยายามที่จะผลักประเทศนี้ให้เดินไปสู่จุดที่ประเทศเกิดเดดล็อกขึ้นมาแล้วจึงนำไปสู่การยึดอำนาจของทหารหรือว่าทำกระบวนการทุกอย่างเพื่อให้ทหารออกมายึดอำนาจมายึดสภาทำนองนี้นะครับส่วนประเด็นที่ว่าพรรคไหนฝ่ายไหนเล่นเกมการเมืองจนเกินไปผมว่าดูกันยาวๆครับก็จะได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันโผล่ออกมาหรือพูดภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่าหางโผล่ออกมานั่นแหละครับบางพรรคพยายามที่จะผลักดันหรือว่าให้การเมืองเดินไปสู่จุดนั้นอย่างที่พูดแล้วว่าพยายามวางแผนให้ประเทศเดินไปถึงจุดนั้นแล้วก็จะเรียกร้องให้มีการยุบสภาเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตผลักประเทศให้ไปสู่จุดที่ทหารต้องออกมายึดอำนาจหรือว่ารัฐประหารกันครับช่วงนี้ทหารไม่ออกมามันก็จะพยายามเรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนนั่นแหละครับผมถามอีกเป็นครั้งที่14ล้านก็แล้วกันว่าสภามีความผิดอะไรจึงจะเรียกร้องหรือว่าให้นายกรัฐมนตรียุบสภาครับยุบสภาแล้วคิดว่าเสียงของตัวเองจะกลับคืนมาเหมือนเดิมหรือว่ามากขึ้นกว่าเดิมแลนด์สไลด์ได้หรือครับต่อไปนี้ผมจะ
นำเสนอในส่วนที่เป็นมุมมองของผมต่อเรื่องนี้ครับ ก็เช่นที่ผมมีคำถามไว้ว่าสภามีความผิดอะไรจริงจะยุบสภานั่นแหละครับพูดง่ายๆก็คือผมไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะยุบสภาอยากให้รัฐบาลทำงานจนสำเร็จครบเทอมครบวาระ4 ปีครับยุบสภาไปแล้วก็มีแต่โอกาสที่จะสิ้นเปลืองงบประมาณของประเทศชาติและประชาชนยังย้ำอยู่ในจุดเดิมครับก็คือสภามีความผิดอะไรทีนี้ประเด็นที่บอกว่าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นความเห็นพ้องต้องกันของทุกพรรคการเมืองหากยังไม่เห็นพ้องต้องกันก็ไม่สามารถที่จะทำได้หมายความว่าไม่สามารถที่จะแก้ได้ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ภาระของรัฐบาลแต่เป็นเรื่องของสภาคือสภาบนและสภาล่างวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรจึงไม่ใช่ภาระของรัฐบาลหรือว่าที่รัฐบาลจะต้องมารับผิดชอบแต่หากเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหากไม่ผ่านสภานั่นก็หมายถึงว่ารัฐบาลไม่สามารถควบคุมพรรคร่วมรัฐบาลหรือสสพรรครัฐบาลได้แล้วก็บริหารประเทศไปไม่ได้อันนั้นสมควรที่จะยุบสภาเพราะว่ามันเดินหน้าไม่ได้หรือไม่ยุบสภานายกรัฐมนตรีก็ต้องลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบแต่การตกลงในการที่จะโหวตการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีครับนายกรัฐมนตรีก็ยังบริหารงานได้อยู่แต่พูดง่ายๆก็คือนายกรัฐมนตรีนี้เป็นประมุขฝ่ายบริหารหรือว่าเป็นผู้นำฝ่ายบริหารไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติครับมันเป็นคนละประเด็นกันแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามเด็กเล่นขายของแบบพรรคประชาชนก็คือการเมืองต้องเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ใช่ทำแบบเด็กๆคุณต้องไปเจรจาต่อรองไปล็อบบี้ไปอะไรกันเพื่อให้มีเสียงโหวตสนับสนุนแต่การกระทำของคุณในลักษณะนี้มันไม่ใช่หรอกครับมันเหมือนกับว่าเด็กอยากจะเล่นอะไรบางอย่างแล้วเล่นไม่ได้ตามใจตัวเองก็งอแงไม่คำนึงถึงประเทศชาติและประชาชนหรือว่าภาษีที่จะเกิดขึ้นที่จะเสียขึ้นหลังจากนั้นครับการเมืองมันไม่ใช่การเล่นเกมเพราะไม่อย่างนั้นประเทศชาติก็ไม่ได้อะไรจากการเล่นเกมของทุกฝ่ายมาเกือบ20 ปีที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกันการเมืองคือการบริหารเพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดีการเมืองมันเป็นการบริหารจัดการหรือว่าบาลานซ์อำนาจกันระหว่างฝ่ายการเมืองทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทั้งกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆที่มีในสังคมมันเป็นการเจรจาต่อรองกันเป็นการบริหารเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความอยู่ดีกินดีขึ้นแต่หากพระราชบัญญัติงบประมาณไม่ผ่านอันนั้นผมเห็นว่าควรที่จะต้องยุบหรือนายกรัฐมนตรีก็ควรที่จะแสดงสปิริตลาออกเพราะอยู่ต่อไปก็บริหารไม่ได้เป็นเป็ดง่อยแล้วแต่ถ้าอยากจะยุบสภาตามอำเภอใจก็สร้างเรื่องสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อเรียกร้องเพื่อให้เป็นเงื่อนไขอย่างนั้นผมมองว่ามันไร้เหตุผลมันไม่มีเหตุผลพอที่จะไปเรียกร้องให้ยุบสภาเพราะเราเข้าใจนะครับว่ายุบสภาครั้งหนึ่งนั้นมันเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วเลือกตั้งครั้งหนึ่งนั้นมันใช้งบประมาณมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ได้ดังใจแล้วก็จะโวยวายตีโพยตีพายเรียกร้องให้ยุบสภาผมมองว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ตลกมากและแปลกมากมันไม่เหมือนกับที่ประกาศว่าเป็นพรรครุ่นใหม่ทำการเมืองเชิงสร้างสรรค์อย่างที่เคยประกาศไว้เลยครับหากมีการยุบสภากันตามอำเภอใจของพรรคประชาชนก็เพื่อผลประโยชน์ของพรรคประชาชนมากกว่าจะคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติประโยชน์ของพรรคประชาชนคืออะไรก็คือตอนนี้พรรคประชาชนตกต่ำมากเลือกตั้งอบจ.ก็ได้แค่1 เสียง1 ที่นั่งเขาก็คงคิดว่าถ้ามารีเซ็ตใหม่ในตอนนี้เขาคงจะยังมีอะไรเหลือบ้างแต่ผมคิดว่าไม่เหลืออะไรเลยครับยิ่งผลงานที่ผ่านๆมาในฐานะเป็นพรรคฝ่ายค้านยิ่งไม่มีครับแต่มีแต่วาทกรรมไปวันๆ
แต่ฝั่งรัฐบาลนั้นกำลังผลิตผลงานออกมาอะไรต่างๆมากมายผลงานอะไรบ้างนั้นผมฝากให้ไปดูเองนะครับแต่ตรงกันข้ามกับฝั่งฝ่ายค้านที่ไม่มีผลงานอะไรเลยประเมินได้จากการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมานี้ก็ได้ครับ14 ล้านเสียงในการเลือกตั้งใหญ่นั้นหายไปไหนหมดครับบางคนอาจจะบอกว่าเลือกตั้งเล็กมันไม่เหมือนเลือกตั้งใหญ่อันนั้นก็เป็นความเชื่อของบุคคลนั้นหรือว่าของคนนั้นก็แล้วกันนะครับว่าเลือกตั้งเล็กมันจะส่อแววหรือว่ามันจะส่งผลหรือว่ามันจะแสดงนัยยะสำคัญบางประการต่อการเลือกตั้งใหญ่หรือไม่เลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาพรรคประชาชนได้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือเอาเรื่องกฎหมายอาญามาตรา 112 มาหาเสียงแล้วเอาเรื่องที่จะแจกเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุ 3,000 บาท 5,000 บาทแต่เลือกตั้งใหม่นี้พรรคประชาชนไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 มาหาเสียงได้อีกแล้วนะครับแล้วเรื่องที่จะให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 5,000 บาทนั้นก็ไม่สามารถที่จะเอามาหลอกได้อีกสิ่งที่พรรคประชาชนจะใช้หาเสียงได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็คือประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญการร่างรัฐธรรมนูญการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เท่านั้นเองแต่จากที่ประชุมวันที่ 13-14 ที่ผ่านมานี้ก็หลายคนก็พอจะมองออกว่าพรรคประชาชนมีความจริงใจจะแก้ไขจริงหรือไม่ผมว่าประเด็นเดียวที่พรรคประชาชนยังมีความมั่นใจว่าตัวเองจะชนะก็คือเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับคิดว่ายังพอจะขายได้แต่ถามว่าจะมีคนซื้อหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งครับท้ายนี้ผมก็ยังยืนยันนะครับว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรยุบสภาก็ควรที่จะให้อยู่จนครบเทอมหรือว่า2 สมัยครับ8 ปีส่วนพรรคไหนคนไหนฝ่ายไหนจะเรียกร้องให้ยุบสภาก็เรียกร้องไปครับแต่ผมก็ยังยืนยันว่าสภาไม่มีความผิดอะไรที่จะต้องยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่นายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกเพื่อฟอร์มรัฐบาลใหม่ส่วนคนที่เรียกร้องให้ยุบสภาก็เรียกร้องไปก็เป็นสิทธิ์ครับนายกรัฐมนตรีก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ยุบสภาผมเสนอตรงนี้ไว้ผมก็มีสิทธิ์ในการที่จะเสนอว่านายกรัฐมนตรีไม่ควรยุบสภาส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่นั้นก็เป็นกลไกของสภาคือสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาจะไปว่ากันจะไปจัดการกันจะไปดำเนินการกันส่วนฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีก็บริหารไปอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะครับท่านอื่นท่านใดจะคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็เสนอความคิดเห็นนี้เข้ามาครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในประเด็นเรื่องนี้ในประเด็นเหล่านี้ในทางที่สร้างสรรค์มีเหตุมีผลมีหลักการเอามาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับคอมเมนต์ที่จะเป็นประโยชน์เป็นอาหารสมองในอนาคตอันไกลนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับคราวหน้าเราจะได้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ